ล่าสุดรายงานจากฟาบิซิโอโรมาโนผู้สื่อข่าวซื้อขายนักเตะคนดังออกมาเปิดเผยว่าทั้งสองฝ่ายได้บรรลุข้อตกลงส่วนตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วขณะนี้เหลือเพียงให้เรือใบพูดคุยเรื่องค่าตัวนักเตะกับเชลซีเท่านั้นซึ่งจะเกิดขึ้นหลังนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในสุดสัปดาห์นี้นะครับสำหรับค่าตัวโควาซิชสื่อจากอังกฤษทุกสำนักรายงานตรงกันว่าเชลซีนะครับต้องการค่าตัวอยู่ที่35 ล้านปอนด์นะครับแฟนเรือใบคิดเห็นยังไงครับอยากให้มาหรือไม่ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยหากเพื่อนๆท่านไหนนะครับสนใจกูฟุตบอลที่มีคุณภาพนะครับทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์นะครับเข้ามาเป็นสมาชิกครอบครัวเดียวกันสำหรับวันนี้ผมคิงเซคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ